Yeah, let's meditate. Nam bhavana. When you meditate, you're taking responsibility for your mind, the thoughts that you're going to act on, the thoughts you're going to focus on, how you focus on them, with what purpose. You're being responsible because you realize that your actions will have an important impact now and on into the future. So we're going to make sure that the impact is good so that you will experience happiness now and into the future. So you keep watch. Give the mind something good to do, one good thing to do, so it can stick with the one thing and not get too complicated. You focus on the breath. And then you try to breathe in a way that feels good. Makes it easier to stay focused. If the breath is uncomfortable, you're going to find a lot of other things to do. But think of the breath as the whole body of energy. You breathe in, the whole body's breathing in, the whole body's breathing out. And you can breathe in a way that's tight and restricted, or you can breathe in a way that's open and more comfortable. So try to find what rhythm of breathing feels good now. You may have noticed I say, you're doing this and you're hoping for your own happiness as a result. And you're watching over your actions. So you play a big role. The problem is sometimes when you read in the Buddhist teachings, there's a teaching on not self, anatta. And some people interpret that as meaning there is no self. And then, of course, that raises the question, well, who's meditating? Who's going to benefit? Who's watching? But it's important to understand from the very beginning that the question the Buddha was answering was not whether or not there is a self. It's whether the things that you're holding on to are worth holding on to. And the word anatta actually doesn't mean no self, it means not self. So when the mind is settled down, and you find that you're still holding on to certain ideas that are getting in the way, you can tell yourself, well, these are not me, not mine. Even though they appear in your mind, you don't have to take responsibility for them. You take responsibility for the things that are more skillful. So you're being selective. Then you have to reflect and think as you go through life. You're selective in this way anyhow. You've been this way all along. Suppose you're back when you were a child, and suppose that you had a little sister, and somebody down the street is beating up on your little sister. Well, you've got to go and defend her because she is your sister. So in that case, your sense of you and yours is large enough to extend to include her as well. But then you get her back home, and then she starts playing with your toys and won't let you play with them. And your sense of you doesn't extend to include her anymore. So as we go through life, we're defining ourselves by what we want, what we feel is under our control. Anything that lies beyond our control, things that we don't want to lay claim to, those are not self. So the concept of not self is nothing foreign. It's part of the way that we negotiate the world. So we can focus on the well-being of what we identify as really being our well-being, and whatever's going to lead to that well-being, and put aside anything that's not going to be conducive to our well-being. Of course, there are a lot of things in the world that are beyond your control, which will affect your well-being. And you've got to realize that they're beyond your control. You've got to focus on the things that are in your control. So in this case, you use the concept of self in a skillful way as you're meditating. That's what the practice is all about, is learning to have a skillful way of defining who you are, what's your responsibility, and what's not. And you'll find that that will change as the
progress, excuse me, as the practice progresses. This is what the Buddha is getting at when he says, not self. There are a lot of things that we lay claim to that are actually causing us suffering. They're not total suffering. There's some pleasure there, which is why we lay claim to them. Although sometimes the pleasure that's there is simply the pleasure of habit. Things you've laid claim to in the past, you just keep laying claim to them now. But the Buddha wants you to stop and think, what really is worth laying claim to? When you think about your happiness, what really would be your happiness? So those are the kinds of questions he has you ask. What, when I do it, will lead to my long-term wealth and happiness? What, when I do it, will lead to my long-term harm and suffering? That's where wisdom begins, as he says. You realize that you do have to take responsibility for your happiness or suffering. And that if you're wise, it will lead to happiness for you. That there's even one passage where he talks about people laying claim to things that are beyond their control. And when they let go of those things, when they realize they're not self, then they will discover true happiness for themselves. So the concept of self plays a role in the path. You're the self who decides what you want. And you will benefit from what you do. And then you're the self who actually does the actions. And then there's the you who watches over the actions to see if they really do get the results you want. And if they don't, make suggestions. This is the inner voice of the commentator. All these types of self have to be trained. So the self who wants happiness has to learn how to raise its standards. The self who's going to gain that happiness is going to have to be taught how to put forth more effort in the right areas. And then the self as the commentator has to learn how to be a skillful critic. A lot of people complain that their inner critic is very destructive. That's because it has been trained. When it is trained, it's more helpful. It realizes that its judgments are not final judgments. You don't want to come to the conclusion, well, you're a miserable person, you never get anywhere. That kind of judgment doesn't help. But the kind of judgment that says, well, you did this, but you could do that, and it would be better. That's the kind of inner judge that you want. You're judging your practice as a work in progress, like a carpenter working on a chair. If you make a mistake with your saw, make a mistake with your plane, you learn how to correct. One, you notice that it was a mistake, and then two, you learn how to correct for it. You don't just give up on the chair. You figure out how to work with it so that you can come out with something that approximates what you wanted to begin with. And sometimes you find as you're doing the work, you can come up with even better ideas. So that's the kind of inner critic you want. Is there anything that doesn't help in this direction? You can say, well, that's not going to be my responsibility. I'm not going to take that on as my thought, because thoughts will appear in the mind. Sometimes it seems like the mind is a random thought generator. It comes up with all kinds of things that are, some of which are relevant, some of which are not relevant. You have to realize you have the choice. You can identify with some of the thoughts and not with others. So how do you judge? Well, you look at where the thoughts are coming from. If they come from greed, aversion, and delusion, you tell yourself, if I act on these ideas, if I follow through with them, it's going to cause trouble. I don't want that. So I can say no to those thoughts. As for thoughts that will lead to true happiness, you want to identify with them. So when you find a struggle inside as to what to do, ask yourself, well, which voice is coming from where, and where is it going to lead? And if you're wise, you'll identify with the wiser voice and let the other ones go. It's where you get used to seeing things as not self, that you've chosen to lay claim to things that weren't worth laying claim to.
Because that's basically what the concept of not-self comes down to. It's a value judgment. Is this worth it? If I lay claim to this, say this is me, this is mine, where is it going to take me? Are the efforts that go into maintaining this going to be worth it or not? And sometimes the answer is yes, they are worth it. As you're working on the path, that's going to be a path that requires a lot of effort. But you see that it's going to lead to a good results down the end of the road. So you stick with it. You put up with whatever difficulties are there because you see they're going to be more than repaid. But there are a lot of other things in life you lay claim to, and they don't really repay you. And you go back, open them again and again and again, like a dog worrying a bone. There's no meat there, but something about that bone has this dog obsessed. Thinking maybe the next time I chew on it, maybe it'll get some flavor. But it doesn't have any real nourishment for you at all. So when you can see that happening, and you've got something better inside, then you can let go. This is why we develop concentration, to give you something better to hold on to. So right now, while you're here meditating, any thoughts that relate to the breath, any thoughts that relate to the mind, staying with the breath, yeah, those are going to be useful. You can lay claim to those. Thoughts that would pull you away, for the time being, you say, that's not me. I'm not going to go there. I'm not going to take on that identity. When you think in these ways, then you can use the concept of self in a skillful way, and you use the concept of not self in a skillful way, because they're both meant to be strategies. For the sake of true happiness. And ultimately, as you get further and further on the path, you find that the things that you used to hold on to that were worth holding on to at the beginning of the path may not be worth holding on to anymore. You may not need them anymore. So you let them go, let them go. And finally, you deliver to the mind to a place where it doesn't need those strategies anymore. It's both the concept of self and the concept of not self are strategies for the sake of happiness. When you've arrived at the ultimate happiness, you don't need those strategies. So you can let both of them go. So when you understand the concept of self and the concept of not self and how they can be used, that clears up a lot of confusion. Sometimes you hear it, especially if you've been taking a class in Buddhism. They teach you about the Four Noble Truths, they teach you about the teaching on not self, and they teach you on karma and rebirth. And usually it's explained, well, there is no self. That's the nature of reality. But then the question is, if there is no self, who's doing the karma? Who's going to reap the results? What's going to get reborn? And you just get tied up in knots trying to answer those questions. But he put it the other way around. The Buddha's basic teaching is on action. Your intentions shape our experience of the world. So everything starts with intention. And then the question there is, with what intention are you using the concept of self, and with what intention are you using the concept of not self? In other words, instead of putting not self as the context and karma as the problem to be fit into that context, it's the other way around. You start with karma as the context, and then you try to see what kind of action is your concept of self, what kind of action are your concepts of not self. How can you train them so they actually are conducive to true happiness? When you get the context straight, then the questions get straight as well, and the answers get useful. So remember this, your idea of who you are is a strategy. So learn how to use it well. Until you don't need it anymore, then you can put it aside. You know, ฟังว่าคำว่าอนัตตาบางคนก็อาจจะแปลว่าไม่ใช่ตัวตนบางคนก็อาจจะแปลว่าไม่มีตัวตนซึ่งมีความหมายผิดกันมากถ้าไม่มีตัวตน
ก็จะถามว่าถ้าไม่มีตัวตนใครเป็นคนที่ทำกรรมใครจะเป็นผู้ที่รับผลของกรรมถ้าคิดแบบนี้มันก็คิดได้ว่าไม่มีใครมันมีใครรับผิดชอบเราไม่มีผู้ที่โดนอะไรเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรตามใจชอบได้ก็มีพระองค์หนึ่งฟังธรรมะของพระเจ้าก็คิดแบบนี้พระเจ้าก็อ่านวาระใจได้ท่านก็เลยว่าใหญ่เรื่องคนผ่านคิดอย่างนี้คิดไม่ถูกทางที่ถูกอนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวตนนั่นเป็นคำตอบไม่ใช่ตอบคำถามที่ว่าคนเรามีตัวตนหรือเปล่าแต่ว่าตอบคำถามที่ว่าสิ่งที่เรายึดอยู่นี่มันคุ้มไหมถ้าจะยึดว่าเป็นเราเป็นของเราไหมซึ่งในระหว่างที่เราปฏิบัติมันก็แล้วแต่เขาเริ่มแรกท่านก็อธิบายว่าเราก็จะมีตนเป็นที่พึ่งของตนอัตตาหิอัตโนนาโถเราเป็นผู้ที่ต้องการความสุขและเราเองต้องเป็นผู้รับผิดชอบที่จะทำสิ่งที่จะไปถึงความสุขนั้นได้มีเราที่มาคอยสังเกตมาอ่านการกระทำของเราอ่านผลของการกระทำแล้ววินิจฉัยว่าถูกหรือไม่ถูกดีหรือไม่ดีมันมีสามตนซึ่งเราต้องอบรมให้ดีก็ตอนที่อยากจะได้ความสุขต้องอบรมให้ว่าให้เข้าใจว่าความสุขมีหลายขั้นนะไอ้ความสุขที่ไว้ใจไม่ได้ก็มีความสุขที่ไว้ใจได้ก็มีแต่ว่าความสุขที่ไว้ใจได้นั้นต้องใช้ความเพียรเพราะฉะนั้นต้องอบรมตนที่ว่าเป็นผู้ที่จะพยายามทำในสิ่งที่จะเกิดผลคือความสุขต้องอบรมว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ซึ่งบางครั้งมือยินดีทำตามบางทีไม่ยินดีทำตามมันจะนิสัยเก่าอย่างเราตื่นมาเช้ามืดเราก็รู้ว่าถ้าเราอยากจะภาวนาเวลาเช้ามืดมันดีนักโลกก็ยังสงบอยู่ใจของเราเพิ่งจะออกจากที่หลับแล้วก็ยังไม่มีเรื่องอะไรมารกในจิตในใจจะมีความรู้สึกภายในอีกว่าแหมมันมืดเหลือเกินมันหนาวเหลือเกินมันเช้าเหลือเกินว่ากันไปในตัวโจรสองคนนี้จะเอาคนไหนเป็นเราเราก็เลือกได้นะตัวนี้เป็นหน้าที่ของตัวตนที่ว่าดูการกระทำของเราแล้วก็วินิจฉัยว่าทำยังไงจึงจะให้ใจของเราเย็นดีที่จะลุกขึ้นมานั่งภาวนายินดีที่จะทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเรียกว่าตัวตนที่เป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์ภายในเพราะฉะนั้นสามตนเนี่ยก็ต้องอบรมให้ดีจนจะเป็นที่พึ่งของเราได้ในส่วนที่ไม่ใช่ตัวตนเริ่มแรกสิ่งไหนที่จะขัดขวางต่อการปฏิบัติของเราต้องถือว่านั่นไม่ใช่เราเป็นกิเลสซึ่งผุดขึ้นมาในใจของเราก็จริงอยู่แต่เป็นอาจจะเป็นนิสัยเก่าของเราที่คิดอย่างนั้นแต่เราไม่เสร็จที่จะเลือกว่าจะเอาแบบนั้นต่อไปไหมหรือจะเปลี่ยนเราจะปล่อยวางได้ที่ว่ามันเพียงแต่ว่าเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราแต่เราไม่ต้องยึดเป็นความคิดของเราไม่ต้องถือว่าเราเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นเรานี่รู้สึกอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเป็นความรู้สึกเฉยๆที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่เอากับมันก็เกิดดับอยู่พักหนึ่งถ้าเราไม่สนใจจริงๆมันจะหายไปก็เรื่องที่จะแยกออกระหว่างเรากับสิ่งที่ไม่ใช่เราที่จริงเราก็ทำตั้งแต่ตัวเราเล็กๆอย่างที่พูดเมื่อกี้สมมติว่าเรามีน้องสาวมีเด็ก คนอื่นก็มารังแกน้องสาวของเราแล้วก็ต้องไปป้องกันเขาใช่ไหมก็เราถือว่าเป็นน้องสาวของเราพอป้องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปถึงบ้านน้องสาวก็เอาเครื่องเล่นของเรามาเล่นไม่ยอมให้เราเล่นด้วยทีนี้ไม่ใช่น้องสาวของเราแล้วเป็นศัตรูแทนที่จะเป็นของเราไม่ใช่ของเราแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่ในโลกเนี่ย
เราก็แยกออกอันไหนเป็นหน้าที่ของเราอันไหนไม่ใช่หน้าที่ของเราอะไรเป็นสิ่งที่เราควรจะเถอหรือไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเถออะไรอันไหนที่เราพอจะรับผิดชอบได้อันไหนที่ไม่ต้องรับผิดชอบมันก็ยากอยู่เสมอเนี่ยระหว่างเรากับไม่ใช่เราเพียงแต่ว่ามันเราเลือกเราเลือกไม่ใช่เราบางทีมันเลือกด้วยอะไรเลือกด้วยอารมณ์ไม่ได้เลือกด้วยปัญญาไม่ต้องบอกว่าถ้ามีปัญญาจริงๆต้องตอบคำถามที่ว่าเราจะทำอะไรลงไปเพื่อความสุขกาลนานของเราอันใดที่เราจะทำไปจะเป็นเพื่อความทุกข์กาลนานของเราถ้าว่าเราทำอะไรลงไปถึงจะได้ความสุขชั่วแล่นหนึ่งแต่ในผลระยะยาวนั้นมันจะทุกข์อย่าทำนี่ลักษณะของปัญญามันมองการไกลและดูอะไรตามเหตุตามผลว่าความคิดที่เกิดขึ้นมาจากความโลภความโกรธความหลงไว้ใจไม่ได้มันจะให้ผลไม่ดีในระยะยาวนี่ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้เรียกว่าเราเริ่มอยู่บนหนทางแล้วพระเจ้าเคยบอกไว้ที่พระองค์หลังจากที่แสวงหาโมกขธรรมนานเพิ่งจะได้ทางที่ถูกต้องในเมื่อท่านรู้จักพิจารณาความคิดของพระองค์อันใดที่จะเป็นมาจากกามมาจากการคิดมาจากการปองร้ายมาจากการที่คิดจะเบียดเบียนคนอื่นคิดอันนั้นไม่ควรจะเอาควรจะห้ามไว้ส่วนความคิดอันใดที่เกิดจากเนคขมะคือความคิดที่อยากจะออกจากกามความคิดที่ไม่ปองร้ายใครเลยไม่คิดจะเปลี่ยนใครเลยความคิดอันนั้นเอาได้คิดได้ที่รู้จักแยกความคิดไม่ใช่ตามว่าชอบหรือไม่ชอบแยกความคิดตามหลักที่ว่ามันจะให้ผลอย่างไรบ้างนี่จึงว่าเราส่วนที่ดีนะเรายึดเป็นเราส่วนที่ไม่ดีบอกว่าไม่ใช่เราถ้าคิดอย่างนี้ได้ก็เริ่มใช้อัตตากับอนัตตาที่ถูกต้องเพราะทั้งอัตตาและอนัตตาเป็นอุบายที่เราให้เรามุ่งต่อสิ่งที่เราพอจะควบคุมได้และจะให้ความสุขกับเราได้นะสิ่งนั้นน่าจะเรียกว่าอัตตาสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราจะให้ผลเป็นทุกข์เราจะเอาเป็นเราเป็นของเราทำไมนี่เราเรียกว่าอนัตตาเพราะมันสิ่งที่สุดวิสัยเราไม่น่าทำเราก็แยกออกนะครับเพ่งสนใจในสิ่งที่เราพอจะควบคุมได้เป็นจะให้ผลเป็นความสุขนั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องของเราที่เราปฏิบัติไปปฏิบัติตามทานศีลภาวนาการที่จะแยกออกไปสิ่งที่ระหว่างสิ่งที่ควรจะเอาเป็นเราสิ่งที่ไม่ควรสิ่งที่ไม่ควรจะเอาเป็นเรามันจะละเอียดเข้าจนในที่สุดเราถึงความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ต้องใช้อุบายแล้วอย่างหลวงปู่สวัสดิ์เคยพูดอยู่ใจมันถึงอมตะธรรมแล้วมีความสุขที่ไม่มีอะไรที่จะติเตียนได้เราไม่ได้คิดว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนนั้นความสุขนั้นมันล้นในระหว่างนั้นอุบายอัตตาก็ต้องไม่ต้องใช้อุบายของอนัตตาไม่ต้องใช้อย่างที่ท่านอาจารย์มหาบัวเคยพูดไว้มีคนมาถามท่านว่านิพพานเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาและสมัยนั้นก็จะมีการถกเถียงกันอยู่ในขณะในหนังสือพิมพ์ก็มีว่านิพพานเป็นอัตตาหรือนิพพานเป็นอนัตตามีคนมาถามอาจารย์มหาบัวท่านก็บอกว่านิพพานคือนิพพานอัตตาก็ไม่เกี่ยวข้องอนัตตาก็ไม่เกี่ยวข้องแต่ในระหว่างที่เราเดินทางนี้เราก็ต้องคอยระวังสิ่งที่เราถือว่าเป็นมรรคของเราที่ว่าเป็นเราเป็นของเรานั้นต้องดูแลให้ดีว่ามันช่วยเราจริงๆไหม
ถ้ามาช่วยเราจริงเราจะเอามันทำไมก็เอาเป็นอนัตตาก็แล้วกันนี่ต้องแยกออกไปด้วยสติปัญญาของเราถ้าคิดอย่างนี้ได้เรียกว่าคิดถูกคิดที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติของเราก็เคยมีเหมือนคนมาถามว่าถ้าไม่มีตัวตนใครเป็นผู้ทำกรรมใครเป็นผู้รับผลของกรรมใครจะเป็นผู้เกิดใหม่นี่เราก็เรื่องดำดับคำถามไม่ถูกถ้าจะเรื่องดำดับให้ถูกต้องเอาคำว่ากรรมมาก่อนกรรมมีจริงเมื่อใดกรรมมีจริงอัตตาเป็นกรรมประเภทไหนอนัตตาเป็นกรรมประเภทไหนเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลคำตอบว่ามันอยู่ที่ว่าเราอยู่ในขั้นไหนในการปฏิบัติสิ่งไหนที่เราอบรมแล้วให้ผลเป็นสุขระยะยาวแล้วก็เอาเป็นอัตตาก่อนไว้ก่อนก็สิ่งที่ให้ผลเป็นทุกข์เอาไว้เป็นอนัตตาไว้ก่อนส่วนอัตตานั้นมันจะค่อยละเอียดเข้าจนถึงขั้นที่ว่าเนี่ยไม่ต้องยึดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องมีอุบายอะไรทั้งสิ้นการปล่อยได้ทั้งสองข้างในระหว่างนี้ให้เลือกให้ดีก็แล้วกันเพราะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะฉะนั้นต้องใช้สติปัญญาของเราในเรื่องนี้การปฏิบัติของเราจะได้มีประสิทธิภาพขึ้นมาก็เราไม่ได้เอาอะไรมารกจิตรกใจสิ่งที่มาช่วยการปฏิบัติของเราต้องปล่อยยึดในสิ่งที่จะช่วยการปฏิบัติของเราก็แล้วกัน
Before you leave meditation, think thoughts of goodwill. Think of whatever sense of peace or well-being you felt from the past session, dedicated to others, either to specific people you know are suffering right now, or all living beings in all directions. May we all find peace and well-being in our hearts. ก่อนที่จะออกจากภาวนาให้แผ่เมตตานึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนาอยู่นี้และขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุมีความสงบสุขเช่นกันส่วนผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีใครอนุโมทนาแล้วก็ยินดียกให้เข้าหมด With that thought, you can open your eyes. Any questions? มีคำถามไหมถามอาจารย์เกี่ยวกับเกี่ยวกับการเห็นจิตในจิตนะที่พระเจ้าทรงบอกไว้ว่าเราเป็นผู้รู้เฉพาะจิตนี้พอเข้าใจแล้วก็เราเป็นผู้ทำจิตให้ความรู้ที่อยู่ที่พอเข้าใจเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ก็พอเข้าใจแต่พอไปถึงเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่อันนี้ปล่อยอะไรครับคือหมายความว่าถ้าว่าใจของเรายังคล้องอยู่ในเรื่องกามแล้วก็พยายามปล่อยความเครียดนั้นที่เราจะปล่อยความเครียดนั้นแล้วก็มายึดในสิ่งที่สูงกว่านั้นเช่นทำใจของเราให้สงบเป็นสมาธิที่นี่พอมันเป็นสมาธิมันเป็นสมาธิขั้นไปอย่างฌานที่หนึ่งเราก็ยังมีวิตกวิจารทำไปทำมาวิตกวิจารเขาทำธุระของเขาเสร็จแล้วเราก็วางได้ปล่อยได้เราพ้นจากสิ่งเหล่านั้นเข้าฌานที่สองนี่ปล่อยวางเป็นขั้นไปโยมได้ยินเวลาคนพูดอย่างนี้เขาโอ้ยสอนเรื่องตาเสียงตาว่าคือภาษาไทยเราก็ยึดคำว่าอัตตาไว้ให้ความหมายว่าทิฏฐิสูงคำว่ายังเถอตัวเถอตนนี่แหละใช่แต่ในภาษาบาลีอัตตาเพียงแต่ว่าเป็นตัวตนซึ่งเป็นคำกลางไม่ได้เอาทิฏฐิมาใช้เอาเพียงแต่ว่าความรู้สึกว่าเรานี่จะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบและสองเราก็เป็นคนที่จะได้ผลประโยชน์ดีจากการปฏิบัติใช่อ่าอ่าไม่ใช่ตัวตนคือหมายความว่าในวันนั้นก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นน้องสาวของเราแล้วก็เป็นศัตรูไปเลยใช่ไหมอยู่นี่เราจะขีดเส้นตรงไหนเขตของเราเขตไม่ใช่ของเราถ้าว่าอันน้องสาวของเราเราก็คงจะยินดีว่าเขาเป็นน้องสาวของเราก็ได้รับความเพลิดเพลินจากของเล่นของเราแล้วก็ยินดีด้วยอย่างนั้นเองแต่ว่ามันส่วนหนึ่งของเราใช่ไหมฮะทีนี้พอเขายึดไม่ให้คืนมานั่นแหละตัดเลยไม่ใช่เป็นพี่เป็นน้องแล้วในข้าวปีครับฮัลโหลครับ
อ๋อครับสวัสดีท่านอาจารย์สวัสดีพี่ๆครับอืมผมพยายามทำความเข้าใจคำว่าอัตตากับอนัตตาแต่ยิ่งทำความเข้าใจยิ่งลองหาความหมายดูผมก็ยิ่งพบว่ามันยิ่งวุ่นวายมากขึ้นนิดนึงอะครับก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางแล้วผมตะกี้ฟังท่านอาจารย์ผมเลยจะถามว่าผมคิดว่าที่ผมพูดคงเป็นบริบทที่ผมเองเข้าใจเองอะครับคงไม่สามารถ apply กับได้อย่างถูกต้องหรือถูกต้องกับทุกคนแต่ว่าถ้าอย่างนี้ได้ไหมครับเข้าใจว่าคำว่าอัตคำว่าอัตตสัญญาหรืออนัตตสัญญาในบริบทที่เราคุยกันช่วงนี้วันนี้เนี่ยหมายถึง ถ้าเราถ้าเรามีขอบเขตสิ่งไหนที่เราคิดว่ามันสำคัญต่อการดับทุกข์เราก็ยึดว่าก็ยึดใช้อัตตสัญญาใช้ความจำได้หมายรู้ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันมีแก่นสารนะมันมีตัวตนนะอย่างเช่นผมอาจจะมองว่าเรื่องเอกังสธรรมเรื่องอืมการเชื่อว่ามันมีบุญกุศลนะมันมีกุศลกรรมมันมีอกุศลกรรมมันมีมรรคแปดนะตัวเนี้ยมันมีแก่นสารคือไอ้คือเชื่อคำว่าแกนสามไม่ถูกเพียงแต่ว่าเราน่าจะยึดเป็นความเห็นของเราครับอ่ะครับก็ไอ้ที่จะมีในช่วงต้นแกนสามไม่ก็มีแกนยึดสามไม่เกี่ยวอ๋อโอเคครับก็อัตก็อย่างตรงเนี้ยผมยังผมค่อนข้างมั่นใจผมยังไม่ได้เห็นสภาวะธรรมหรืออะไรอย่างนั้นนะครับเอ้ยสอ่ะภาวะอัตตธรรมหรืออะไรอย่างนี้ผมก็ควรที่จะมีความเห็นตรงตรงนี้ไว้ก่อนว่ายึดเอกังสธรรมอันที่หนึ่งอันที่สองแล้วก็ยึดเรื่องมรรคแปดไว้เพราะเชื่อว่าตรงเนี้ยด้วยศรัทธาเชื่อว่าการยึดและปฏิบัติตามหลักตรงนี้จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อ่ะผมอ่ะคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอโดยที่ผมไม่ต้องไปหาคำตอบลึกซึ้งว่าอัตอ่ะตาอนัตตาความหมายของแต่ละคนคืออะไรใช่ไหมคือคิดว่ามันเพียงแต่ว่าอุบายที่เราใช้อยู่ในระหว่างทางครับท่านอาจารย์ไม่ต้องเอาไปลึกกว่านั้นโอเคครับตอนเริ่มปวดหัวครับ นะ ครับนะครับขอบพระคุณครับคือลองมันที่ว่ามันคุ้มไหมที่เรายึดไว้บางสิ่งบางอย่างมันก็คุ้มก่อนในระหว่างที่เราไม่ถึงที่สุดที่เราลองยึดไว้อย่างศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ลองยึดไว้ก่อนและความเห็นในตัวที่พูดขึ้นในจิตใจของเราที่เข้าข้างกับการปฏิบัติแล้วก็ยึดไว้ก่อนสิ่งที่ขวางทางของเราอย่าไปยึดมันเลยปล่อยมันก็มันไม่คุ้มครับอย่างนี้ผมว่าผมคงจะลองแค่นึกว่ายึดหรือไม่ยึดดีอ่าแล้วก็ในระหว่างการปฏิบัติอ่าอ่าอย่างนี้ก็คงน่าแต่ก็คุ้มจะเพียงพอคุ้มหรือไม่คุ้มครับท่านอาจารย์คือที่เราใช้ภาษาอังกฤษคำว่า value judgment มันลงเอยที่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับครับมีอีกคำถามหนึ่งครับอยากทราบว่า คำว่า I making กับ my making อะครับอืมอืมของท่านอาจารย์ผมแปลประมาณว่ามันคือการกระบวนการหรือว่าการสร้างตัวตนหรือการสร้างตัวของตนอะไรประมาณใช่เนี้ยครับซึ่งมันใช่อันนี้คือคล้ายๆกับคำว่าตัวกูของกูหรือเปล่าแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันมีหลายบริบทมีหลายคนมากที่พูดผมก็ไม่แน่ใจว่าจะจะเอามาลิงก์กับคำว่าตัวกูของกูได้แบบโดยตรง มันได้เหมือนกันกับความรู้สึกที่ว่าที่เราสร้างขึ้นมานี่มันดูว่าฉันดูว่ากูดูว่าก็แล้วแต่จะเรียกตัวเองยังไงอ่าครับมันสิ่งที่สร้างขึ้นมาภาษาบาลีเขาเรียกอาหังการมหังการคือการมาคือการสร้างครับอาหังคือฉันมังคือของฉันอ๋อครับท่านอาจารย์นะครับแล้วก็คำถามสุดท้ายครับคำว่าคือในในบริบทของภาษาอังกฤษคำว่าทุกข์ของไทยก็คือทุกข์ของฝรั่งอาจจะบางทีท่านอาจารย์ตามบริบทจะใช้คำว่า pain จะใช้คำว่าครับ stress ครับในความรู้สึกของท่านอาจารย์เองในฐานะเป็น native speaker นะครับแต่ละคำว่า pain คำว่า stress หรือ suffering มีความรู้สึกต่างกันยังไงล่ะคมันเพ่กันรับหรือว่ามันเพ่กัน suffering มันหนักอ๋อครับอย่างที่ว่าถึงกับร้องไห้อะไรทุกข์ใจมากส่วนไอ้ pain เพียงแต่ว่าเป็นความรู้สึกที่เจ็บ
ส่วน stress มันไม่ถึงกับเจ็บแต่มันเป็นภาระในจิตใจของเรา เหมือน สิ่ กั ง บ ที่กดทวง ขออภัยครับ สิ่งที่กดทวงจิตใจของเราที่บีบจิตใจของเรา อ๋อครับ ก็จะพูดกันจริงๆว่าเช่นเราเข้าสมาธิจะว่าเป็น suffering ก็ไม่ได้จะว่าเป็น pain ก็ไม่ได้แต่ยังมี stress อยู่ในนั้นมันละเอียดกว่า ครับ ทั้งหมดนี้ใช้กับได้ทั้งทางจิตใจและร่างกายเลยหรือเปล่าครับ ขึ้น ใช่ อยู่กับ ใช่ทั้งสองอย่าง ครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ขอบพระคุณพี่ๆครับ And when I do fasting, I found out that my physical hunger is very similar to hunger in mind. For example, if I have if I'm feeling okay, no pain, no pressure, and my mind getting bored and stuck in subject. So how do you feed the mind? Feed the mind at that moment. So if you feed on the fact that, okay, I don't need to depend on the body for my well-being. I can create good thoughts in my mind and feed on those thoughts. So instead of going to the mindless going to intellect, that's Right. Start thinking about the Buddha, the Dhamma, the Sangha. We live in a world where there has been a Buddha. Why am I acting as if that were not true? And then I remember that in one of your Dhamma talks, you mentioned about I think I paraphrase that the Buddha said that we cannot understand we cannot understand the mind if we don't watch what we eat. It's the food. Is that how we say? Yeah, it's one really good way of understanding the mind is seeing when you don't have food, what does your mind say? Where are your attachments? As long as the body is well fed, you don't notice things very much. It's when there's the pain of hunger, the weakness of hunger. You begin to see the mind complain. Why is it complaining? What is it complaining about? He says something that we cannot attain enlightenment if we do not eat what we eat. Well, he basically says that if you do understand the whole process of hunger, then that can take you all the way to non-returning. So basically, he said that if I still eat like a pig, there's it's not good for your practice. So what it means also, the Chinese depiction of the future Buddha Metta is incorrect. Yeah. Mhm. มีคำถามจากทาง YouTube นะครับ Mhm. เขาบอกว่า about sitting meditation is it necessary to sit with back straight? It seems getting difficult when you get older. Okay. Well, try to sit as straight as you can comfortably. What the important thing is you don't hunch over. It's going to be bad for your organs. คือว่าผมมองเห็นความสัมพันธ์ของสติปัฏฐานสี่กับฌาน2 3 4นะฮะเพราะว่าอย่างเช่นว่าในการเห็นธรรมในธรรมเนี่ยไปตรงกับอานาปานสติของการเห็นธรรมในธรรมเนี่ยมันไปตรงกับฌานที่4ซึ่งเราละสุขและทุกข์เสียได้แล้วเพราะการดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในการก่อนทำให้เราถึงฌานที่4มีรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์กันนะแล้วก็อย่าง
การเห็นการในกายเนี่ยมันไปตรงกับฌานที่ 1การเห็นธรรมในธรรมไปตรงกับฌานที่ 4นี่เราพอจะอนุมานได้ไหมว่าฌานที่ 2 ที่ 3เนี่ยมันจะไปตรงกับการไม่คือท่านดูแลให้ละเอียดท่านอธิบายดูกายในเรื่องของทำอานาปานสติใช่ไหมครับข้อที่ 4ก็ระงับกายสังขารทีนี้คำว่าระงับกายสังขารหมายถึงว่าไปถึงฌานที่ 4แล้วเฉพาะในกายนั้นมันก็ถึงฌานที่ 4ได้แล้วที่ 2 ที่ 3 ที่ 4ก็เหมือนกันวิญญาณในข้อวิญญาณใน ภาษาไทยนะ ท่านก็ คือในขณะในพระไตรปิฎกเขาใช้คำว่าวิญญาณมีความหมาย2 อย่างวิญญาณหนึ่งก็เป็นวิญญาณในขันธ์ 5ไม่รู้ว่าสภาพที่รับรู้ประการที่รับรู้แต่บางแห่งก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของใจทั้งหมดก็รวมลงที่วิญญาณก็พูดถึงว่าวิญญาณก็มีจุดประสงค์อย่างนั้นวิญญาณมีเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าใจของเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นภาษาบาลีก็มีความหมาย2 อย่างใช่อันนั้นท่านก็ไม่ได้ไอ้คำว่าใจท่านไม่ได้พูดถึงนะรูปอัตตารูปอนัตตาแต่ถ้าหากว่ามีอะไรที่เราเยอะแสดงว่ามันเผ็ดแล้วคือที่จริงผลสุดท้ายก็ต้องปล่อยทุกอย่างความรู้สึกอันไหนที่รู้สึกเป็นเราเป็นของเราก็ต้องปล่อยให้หมดเลยแต่ยังไม่ชอบปล่อยปังทีเดียวหมดเลยค่อยมันก็บอกเราจัดของออกจากบ้านของเราไม่ใช่ว่าโละออกหมดเลยทำหมดเลยอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งแล้วก็ค่อยลดไปเวลาทำงาน ก็แปลว่า consciousness ทั้งคู่แต่ว่าก็ไปดีเพิ่งจะสังเกตให้ละเอียดเมื่อเร็วๆนี่ว่ามันมีความหมาย2 อย่างไม่ใช่เฉพาะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ต้องอธิบายคำว่าโลภโกรธหลงใน3 ตัวนี้ อันไหนเป็นข้อที่สุดหนักกว่าเพื่อนแล้วก็ถ้าเราสามารถควบคุมใน3 ตัวนี้ได้นี่ก็ถือว่าเราปฏิบัติในทางที่ดีและใช่ไหมคะคือแต่ละคนมันก็ที่หนักกว่าเพื่อนก็หลงเขายังไม่รู้ตัวว่าหลงใช่ไหมฮะเวลาเราโกรธก็รู้ว่าโกรธโลภก็รู้ว่าโลภเวลาเราโกรธเนี่ยถ้าเรารู้ตัวแล้วเราก็แต่เราโกรธไปแล้วอย่างนั้นมันก็เป็นแต่ว่าไม่ทำตามเราโกรธขึ้นมาแต่เราไม่ได้ทำตามอาการของโกรธใช่ที่โกรธขึ้นมาแต่ถ้าเราโกรธขึ้นมาแล้วพอเรารู้ตัวเนี่ยมันก็หยุดแล้วก็สามารถที่จะทำใจของเราให้ลงมาได้อย่างนี้โอเคไม่ต้องนับ1 ถึง 10อย่าให้มันถึง10นับ1 ถึง 3ก็หายแล้วครับ They want. Go ahead, ask. Hi, Tajan. I have a question regarding how to overcome like suffering that derive from a sense of self that mostly from memory, like memory of like what, for instance, what I were capable of, and I guess the present and the future is not that promising. So it's just a sense of self, mostly just from the memories. And Okay, well, it's suffering because your sense of self has been reduced. In the past, there were all these things that you could do, and now that particular aspect of yourself, you can't do those things anymore.
So you've got to focus on, well, what can I still do now? Focus on that. You still have a lot of capabilities in spite of your disease and everything. You still have a lot of things you can do. So focus on those. Okay, yeah. It's just really difficult to look forward when it just seems like it's declining. Everybody in the room here, we're all declining. Things are closing in, closing in, closing in. But just say, well, I still have my goodness inside. I'll maintain that. Okay. So focus, even though the things that I'm capable of doing is very little, still focus on that. Yeah, focus on that. And you may find that you can develop them farther than you thought you could. Yeah. Okay. Thank you, Ajahn. มีคนนึงก็ถามว่าขอนะ can you your thought on Devanistic ครับ Devanistic Devanisity. Okay, Devanisity is recollecting the devas, and what that means is you think about the qualities that can make a human being into a deva. Things like conviction, generosity, virtue, learning, discernment. And then you look in yourself and you see you have those qualities too. I mean, that means there's hope for you. The kind of qualities that would lift your state of being you already have within you. That's what Devatanusati means. อย่างถ้าอย่างโยมมีอยู่2 อย่างถ้าอย่างเป็นคนที่หลับง่ายก่อนนอนถ้าเกิดหลับตาปุ๊บเหมือนกับว่าเราคิดแป๊บเดียวอยู่ในนี้ค่ะก็จะหลับกับการนั่งสมาธิพอเราเริ่มปุ๊บเราก็จะเผลอคิดอย่างนั้นแล้วมันก็จะเผลอหลับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไม่คิดแล้วคือการที่เราพยายามที่เหมือนมีจิตหนึ่งที่เราไปมองว่าอย่าไปทำอย่างนั้นนั่นคือการเราเฝ้ามองที่เราจะให้ทำแบบนั้นคือการมีสติสติแล้วก็ถ้าเรารู้ถ้าเราเพ่งตัวนี้มันจะหลับก็อย่าไปเพ่งตัวนี้เพ่งที่อื่น Okay.